แล้วก็จะเริ่มให้เต็มๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือเลยนะใหม่ค่ะแล้วปรบมือดังๆนั่งลงได้ค่ะปรบมือดังกันหน่อยเลยไม่ได้